Okay, we will start now. ครับผมจะเป็นผู้แปลดีไหมใช่ครับคุณสกิปจะแปลที่ผมสอนนะครับ ไม่ใช่ครับผมจะเป็นคนแปลนะครับคุณสกิปจะเป็นคนสอน This morning, if you have your paper, you can see we're going to be studying primarily from Genesis chapter 5. And so I want you to turn to Genesis 5 in your Bible. วันนี้เราจะศึกษากันนะครับหนังสือเยเนซิสบทที่5นะครับถ้าหากว่าพี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับขอเชิญเปิดไปที่หนังสือเจเนซิสบทที่5นะครับ Notice, please, as you survey Genesis chapter 5, that from verse 1 to verse 32, we have the first 10 generations of man from Adam to Noah. ก็จะแนะนำให้ทราบคร่าวๆก่อนนะครับหนังสือเยเนซิสบทที่5ตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่พูดถึงพงศ์พันธุ์ของอาดัมนะครับไปจนถึงโนฮานะครับ The formula for these verses is something like this. Adam lived 130 years, and he had a son, and his name was Seth. And after Adam had Seth, he lived another 800 years, and he died when he was 930 years old. ก็เป็น หนังสือเยเนซิสนะครับบทที่5นี้โดยเฉพาะตั้งแต่ในข้อ3บอกว่าเมื่ออาดัมมีอายุได้130ปีนะครับก็มีบุตรชายที่ชื่อว่าเซธหลังจากนั้นนะครับก็มีอาดัมก็มีอายุจนถึง930ปีแล้วก็มีบุตรหญิงชายอีกหลายคนนะครับแล้วเขาก็ตาย And that is the formula for all of generations from Adam to essentially the formula of all the generations from Adam to Noah, the first 10 generations of man. มี10พงศ์พันธุ์ด้วยกันนะครับตั้งแต่อาดัมจนถึงโนฮานี้มี10ช่วงอายุคนด้วยกันนะครับที่เราจะดูด้วยกันในวันนี้ Okay, everybody has that idea now. Here's what we're doing. I want you to look now at verse 25. ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มีความคิดคร่าวๆเกี่ยวกับโครงร่างของบทที่5นี้นะครับแล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนได้ดูในข้อที่25นะครับ Have you heard the name Methuselah before? ใครเคยได้ยินชื่อมัทธิวเซลาบ้าง Why do you know his name? รู้ชื่อเขาได้ไงครับ Because he lived the longest ever. เพราะว่าเขามีอายุยืนที่สุดใช่ไหม 969 years. มีอายุ969ปี I don't understand that, ผมไม่เข้าใจเลย900กว่าปีนี้ but I know it's true, แต่คิดเชื่อได้แน่นอนว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอน and I believe it. แล้วผมก็เชื่ออย่างนั้นแน่นอนเลยทีเดียว So what you know about Methuselah comes from this verse. รู้จากมัทธิวเซลานะครับจากข้อนี้รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับมัทธิวเซลานะครับในบทที่5ข้อ25นี้ So now that you have read verse 25, 26, and 27, เราได้อ่านนะครับเราจะอ่านบทที่5ข้อ25 26 และ 27นะครับด้วยกันมีเสียงสวรรค์ไหมมีใครอยากจะอ่านไหมครับเดี๋ยวต้องให้ไมค์ไปนะครับเดี๋ยวผมอ่านก็ได้ครับไม่เป็นไรพอดีมันมีไมค์แค่2อันเดี๋ยวจะอ่านนะครับข้อ25 26 27นะครับบอกว่าอายุมัทธุเซลาได้187ปีจึงมีบุตรชายชื่อลาเมกแล้วก็มีชีวิตยืนไปได้อีก782ปีมีบุตรชายหญิงหลายคนรวมอายุมัทธุเซลาได้969ปีจึงตาย Okay, let me ask you this. This is the first question on the paper. กระดาษที่เราได้รับไปนะครับเดี๋ยวจะถามคำถามนี้นะครับข้อแรก How old was Methuselah when he became the father of Lamech? มัทธุเซลามีอายุเท่าไหร่เมื่อเขาได้มีบุตรชายที่ชื่อว่าลาเมกนะครับ187 ปีใช่ไหมครับ Okay, now look at verse 28. ดูข้อที่28ครับผม How old was Lamech when he became the father of Noah? ลาเมกมีอายุได้เท่าไหร่ครับเมื่อเขาได้ให้กำเนิดโนอาห์182ถูกแล้ว Okay, keep your hand right here on this page in the Bible. ก็ยังดูข้อนี้อยู่นะครับดูบทนี้ไว้ But look at Genesis chapter 7 verse 6. แต่ว่าให้เราไปดูบทที่7นะครับข้อ6ได้แล้วบทที่7ข้อ6ว่าไงครับ Now, how old was Noah when the flood began? โนฮามีอายุเท่าไหร่ครับเมื่อน้ำได้ท่วมโลก
600 ปี 600 ปี So we have 187, เรามี 187 we have 182, มี 182 we have 600. และมี 600 ปี Add those numbers together. เอาบวกกันครับ3ตัวเลขนี้ได้เท่าไหร่ครับใครคิดเร็วสุด 969. 969โอ้ไวมากนะครับ Oh, wait a minute. How old was Methuselah when he died? มัทุสลาตายอายุเท่าไหร่นะครับ 969ตัวเลขอันเดียวกันหรือเปล่าครับ Oh, it makes you wonder. ทำให้เรางงเลยเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยใช่ไหมครับผมก็ไม่เคยรู้นะครับ It makes you wonder. ทำให้คุณตกใจไหม When God closed the door of the ark, เมื่อพระเจ้าได้ปิดประตูเรือนั้น did Noah say goodbye to his grandfather on the outside? โนอาห์ได้กล่าวลากับพ่อแม่ครอบครัวของเขาที่อยู่ข้างนอกไหม Or หรือว่า did Methuselah die in the year of the flood? หรือว่ามัทุเสลาได้ตายในปีที่น้ำท่วมนั้น Do you know? รู้ไหมอันไหนเราคิดว่าเป็นอันไหน Doesn't matter what you think. Do you know? แค่คิดว่าอันไหนครับ Okay. So maybe we can find the answer in the meaning of the name of Methuselah. แต่ว่าเราจะรู้คำตอบได้จากความหมายของชื่อของมัทุเสลาครับ In the Hebrew, ในภาษาเฮบราย Methuselah means มัทุเสลาแปลว่า his death shall bring. ความตายของเขาจะนำมาซึ่ง His death shall bring. ความตายของเขาจะเป็นสิ่งนำมาเข้าใจไหมครับ Some other people would translate it this way. It's a little looser translation. บางคนอาจจะแปลในแนวนี้นะครับบอกว่า When he is dead, เมื่อเขาได้ตายลง it will come. สิ่งนั้นมันจะมา Now, did they know what that meant? เข้าใจไหมครับว่าหมายถึงอะไรที่ชื่อของเขามีความหมายว่าอย่างนี้แปลว่าอะไรครับ If the Lord gives you a name to give to your son, ถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้ชื่อกับคุณแล้วก็ให้ชื่อกับลูกคุณด้วย and the name of your son is his death shall bring, และถ้าชื่อของลูกนั้นบอกว่าถ้าเมื่อเขาตายสิ่งนั้นจะมา you're going to wonder what his death is going to bring. เราก็คงสงสัยนะว่าถ้าชื่อของลูกชายแบบนั้นแล้วเมื่อเขาตายอะไรจะตามมา Something's going to happen when he dies. คงจะมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างเมื่อเขาได้ตาย I think if I was his father and his mother, Sorry. if I had been his father or ถ้า mother, เกิดผมเป็นพ่อหรือแม่ของเขา I think almost every day while he was growing up at home, I would say, "Son, how are you feeling today?" ผมก็คงจะถามเขาทุกวันเลยในขณะที่เขามีชีวิตอยู่คุณรู้สึกยังไงบ้างนะวันนี้ ผมสงสัยไง Is everything okay? ทุกอย่างดีไหมปกติไหมคุณรู้สึกยังไงสบายดีเปล่า But if we understand what his name means, แต่ถ้าเราเข้าใจว่าชื่อนั้นหมายความว่า then we also will understand when we see it was 969 years and Methuselah was 969 years. Methuselah must have died the year of the flood. และถ้าเราเข้าใจชื่อนั้นนะครับเมื่อเรารู้ว่ามัทุสลาจะอยู่ 969 ปีแสดงว่าเราจะต้องเข้าใจว่าในปีนั้นเองเมื่อเขาตายน้ำท่วมโลกจะมา He didn't die in the flood, เขาไม่ได้ตายในน้ำท่วมนั้น but he died that year. แต่เขาตายในปีนั้น And when he died, then the flood came. และเมื่อเขาตายน้ำท่วมใหญ่จะมา Okay, so it's good to understand Methuselah's name. มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่เราจะได้เข้าใจชื่อของมัทุสลาว่าแปลว่าอะไร So it must be good if we understood these other names too. แล้วก็คงจะดีด้วยเมื่อเราได้เข้าใจชื่ออื่นๆด้วยว่ามีความหมายว่าอะไร So in the next part, we have the names of the 10 generations from Adam to Noah. และเมื่อเราได้อ่านนะครับก็จะมีชื่อต่อไปตั้งแต่อาดัมถึงโนอาห์เนี่ย10 รุ่นด้วยกันนะครับ Do you remember what the name Adam means? จำได้ไหมครับว่าชื่ออาดัมมีความหมายว่าอะไรรู้ไหมมีใครรู้บ้างอาดัมแปลว่าไม่มีใครรู้
Look at maybe Genesis 33:22. ไปดูบทที่33ข้อ 22, 3:22. บทที่3ข้อ22นะครับ บทที่3นะครับข้อ22 What will it say in Thai? ครับผมบอกว่านะครับแล้วพระยะโฮวาเจ้าตรัสว่าดูเถิดมนุษย์กลายเป็นเช่นผู้หนึ่งในพวกเราในการรู้จักความดีและความชั่วแล้วบัดนี้เกรงว่าถูกแล้วครับ ที่ บัดนี้เกรงว่าเขาจะยื่นมือหยิบผลไม้ที่ให้ชีวิตเจริญกินเข้าไป The word that is translated มนุษย์ here. โอเคคำแปลนะครับในข้อนี้บอกว่าดูเถิดมนุษย์ให้เราดูคำนี้มนุษย์นะครับ is the Hebrew word Adam. เป็นภาษาเฮบรายที่มาจากคำว่าอาดัม So what does Genesis chapter 5 verse 2 say? แล้วบทที่5ข้อ2ว่ายังไงครับบอกว่าพระองค์ได้ทรงสร้างผู้เป็นชายและผู้หญิงและอวยพระพรให้เขาและทรงเรียกชื่อว่าอาดัมในวันที่พระองค์ได้ทรงสร้างนั้น Okay. Now my translation here says and he called them man. และในคำแปลที่มาจากภาษาอังกฤษบอกว่าพระเจ้าได้เรียกเขาว่า man แปลว่ามนุษย์นะครับ มนุษย์ and that is what Adam means. มนุษย์ อาดัมแปลว่ามนุษย์ครับแปลว่าคน Now, what was the name of Adam's son after Cain and Abel? What was the name of Adam's next son? ลูกของอาดัมคนต่อไปชื่ออะไรครับ Set. Look at Genesis 4:25. ดูบทที่4ครับข้อ25ครับบทที่4ข้อ25บอกว่าอาดัมได้สมสู่อยู่กับภรรยาของตนอีกนางมีบุตรชายเรียกชื่อว่าเซธครับผมนางว่าเพราะพระเจ้าทรงโปรดให้มีบุตรอีกคนหนึ่งแทนที่อาเบลที่คายยินได้ฆ่าเสียนั้น Okay, so what does Seth mean? เซธแปลว่าอะไรครับ The word Seth means appointed. คำว่าเซธนะครับแปลว่าถูกตั้งขึ้นถูกกำหนดถูกหมายไว้ In our English Bibles, in the earlier translations, Eve says, God has appointed me a son. ก็ในภาษาเดิมนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษนั้นนะครับบอกว่าเซธนั้นมีความหมายแปลว่าพระเจ้าได้เจิมไว้ได้ตั้งไว้นะครับ Okay, the name Enosh รู้จักคำ in verse 9. In verse Enosh ไหม 9 ครับในข้อ5ในข้อ9นะครับ Enosh means mortal. แปลว่า mortal Do you understand? Immortal? แปล Immortal. ว่าตายได้นะครับกำลังนึกคำ mortal นะครับแปลว่าไม่เป็นอมตะนะครับ It means you die if you're mortal. It means it's a part of what belongs to the world. mortal นี่แปลว่าไม่เป็นอมตะคือมีวันหนึ่งที่ต้องตายได้เนี่ย Okay. Now the name in verse 12. และในข้อ12ครับ We have Kenan. เคนันข้อ12เคนันนะครับ Okay. That is a word that means sorrow. แปลว่าคำนี้นะครับชื่อเคนันนี้แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ And then in verse 15, ในข้อ15ครับดูต่อครับ we have a name that sounds a little Thai. It sounds a little bit like Thai. มีชื่อที่คล้ายๆชื่อภาษาไทยนะครับ Mahalalel. มหาลาเรลก็คือในแปลอาจจะแปลอย่างนั้นของผมแปลว่ามหาลาเรลนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะแปลมหาลาเรลผมก็ไม่รู้นะครับ Mahalalel. มหาลาเรล Mahalalel is a word that means the blessed God, the blessed God. ก็แปลว่าพระพรพระคุณของพระเจ้าพระพรที่มาจากพระเจ้านะครับ No, it's the God who is blessed. โอเคแปลว่าพระเจ้าผู้ทรงอวยพระพรนะครับพระเจ้าอวยพระพรนะครับ No, it's the God who is blessed. The God who is blessed Blessed God. พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระพร There you. Okay, I'll take that. ขอบคุณครับ Okay. What's the next name? โอเคชื่อต่อไปครับ
จาเรตนะครับ verse 18. ในข้อ And his name means he shall descend. 18 ชื่อของเขาแปลว่าพระองค์จะเสด็จลงมา He shall descend. พระองค์จะเสด็จลงมา จะลงมา ใช่ครับ จะลงมา จะเสด็จลงมาโอเค Now, verse 21, ใส่ไปนะครับข้อ 21 ชื่อต่อไป what is his name? ชื่อของเขาคืออะไรครับข้อ 21 ดูที่บทที่ 5 ข้อ 21 ครับ No, Genesis. Genesis นะครับถูกแล้วครับบทที่ 5 ข้อ 21 อีโนกนะครับ Enoch, right? Okay, now look in the New Testament in the little book of Jude ไปดูที่หนังสือยูดาห์นะครับหนังสือเล่มเล็กๆในพระคัมภีร์ใหม่นะ and look at verses 14 and 15. ดูข้อที่ 14 และ 15 นะครับ Okay. I don't have an English Bible up here, so you'll have to read that for yourself. Jude 14 and 15. Read that yourself. And then we need someone to read this, or you can read ยู this. ดาห์นะครับบทข้อ 14 และข้อ 15 นะครับบอกว่าฮาโนกคนที่ 7 นับแต่อาดามได้พยากรณ์ถึงคนเหล่านั้นว่านี่แน่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เสด็จมาพร้อมกับผู้บริสุทธิ์ของพระองค์หลายหมื่นเพื่อจะได้ทรงพิพากษาปรับโทษคนทั้งปวงและทรงบันดาลให้ทุรชนคนบาปทั้งปวงในท่ามกลางเขารู้สึกตัวถึงการกระทำของตนที่ได้ทำด้วยใจชั่วและรู้สึกถึงการหยาบช้าทั้งหมดซึ่งทุรชนคนบาปทั้งหลายนั้นได้กล่าวใส่ความพระองค์ Now, Jude here says that Enoch was the seventh from Adam. ก็ยูดาห์นะครับได้กล่าวว่าฮาโนกนั้นเป็นพงศ์พันธุ์ที่ 7 นะครับต่อจากอาดัม So count from Adam to Enoch, and how many is that? เราดูครับที่ชีทที่เรามีนะครับในกระดาษที่เรามีอาดัมถึงอีโนกนั้นเท่าไหร่ครับ 7 หรือเปล่า 7, right? So Enoch was a prophet. ฮาโนกนะครับเป็นผู้พยากรณ์ด้วย After we read from Jude 14 and 15, we know that Enoch was a preacher. เรารู้นะครับเมื่อเราอ่านหนังสือยูดาห์นี้นะครับในข้อ 14-15 เรารู้ว่าฮาโนกเป็นนักเทศน์ด้วย And a prophet of God. เป็นผู้พยากรณ์จากพระเจ้า Enoch's name means teaching. ชื่อของเขาแปลว่าการสั่งสอนนะครับการสั่งสอน teaching นะครับ Now, what did Methuselah's name mean? ชื่อของมัตุสลาแปลว่าอะไรนะครับ His death shall bring. บอกว่าการตายของเขาจะนำมาซึ่งบางสิ่งบางอย่าง Okay, look at verse 28. ดูในข้อที่ 28 ครับของหนังสือเจเนซิสนะครับบทที่ 5 เราพบชื่ออะไรอีกครับ No, verse, where are we at? We're at Lamech. ชื่อลาเมกนะครับในข้อ 28 นะครับ Okay, Methuselah มีลูกในข้อ ในข้อ 25 นะครับก็มีลูกนะครับ 25ชื่อลาเมก โอเค โอเคแล้วในข้อที่ 29เมื่อได้ลูกเมื่อลาเมกได้ลูกเขาว่าอะไร โอเคแล้วก็ อ่านข้อ อ่านข้อ 29 ครับโอเค read verse 29 นะครับ of Genesis chapter 5 Read verse 29 and we get a hint at Lamech's name. ดูครับว่าชื่อลาเมกนั้นเป็นยังไงบอกว่าลาเมกจึงกล่าวว่าบุตรคนนี้จะเป็นที่หนุนใจของเราในเวลาที่มือของเราทำการหนักและเหน็ดเหนื่อยเนื่องจากแผ่นดินที่พระเจ้าได้ทรงสาปไว้นั้น Okay, the name Lamech means despairing. It means to ชื่อของลาเมกแปลว่าความโศกเศร้าเสียใจความทุกข์นะครับ So Lamech means to despair. ชื่อของลาเมกแปลว่าความโศกเศร้าเสียใจที่อยู่ในใจ But what did he name his son? แต่ว่าเขาได้ตั้งชื่อลูกเขาว่าอะไรครับดูครับในข้อ 29 ที่อ่านไปเมื่อกี้ในข้อ 28 นะครับบอกว่าอายุลาเมกได้182 ปีจึงมีบุตรชายคนหนึ่งชื่อว่าโนฮาลาเมกจึงกล่าวว่าบุตรคนนี้จะเป็นที่หนุนใจของเราในเวลาที่มือของเราทำงานหนัก And the name Noah means comfort. ชื่อโนฮาแปลว่า หนุนน้ำใจ หนุนน้ำใจปลอบประโลมปลอบใจนะครับ comfort นะครับ So what does Adam mean? ชื่ออาดัมแปลว่าอะไรนะครับอีกครั้งหนึ่งมนุษย์ What does Seth mean? เซ
set แปลว่าผู้ที่พระเจ้าได้เลือกไว้ได้เจิมไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้ ตั้งไว้ What does Enosh mean? ชื่อ Enos แปลว่าอะไรครับ Mortal. แปลว่าไม่เป็นอมตะตายได้นะครับ And Canaan, what does it ชื่อ mean? เกนานแปลว่าอะไรครับ Sorrow. แปลว่าความเสียใจความโศกเศร้านะครับ And what does Mahalalel mean? มหาเร็วนะครับแปลว่า Mahalalel. หมายเป็นโปรเซสมาผมใช้ old translation โอเค เป็นมหาเร็วหรือมหาเร็วแปลว่าพระเจ้าผู้ทรงอวยพระพร The blessed God. And the next name is Jared. What does it mean? จาเรตแปลว่าอะไรครับ Jalong. พระเจ้าจะเสด็จลงมา What does Enoch mean? ลงมาอีโนกแปลว่าอะไรครับอโนก Teaching. แปลว่าสั่งสอนนะครับ And Methuselah, มัทุเซลาล่ะครับแปลว่า his เมื่อ death เขาตาย shall bring สิ่งนั้นจะมา Lamech, และลาเมกความสิ้นหวังความทุกข์ความโศกเศร้า and Noah. โนฮาครับแปลว่าผู้ปลอบประโลมผู้หนุนน้ำใจ Now, please look at all the meanings of all of these names ให้เราดูความหมายของชื่อทั้งหมดนี้ครับที่เรามีใน and try to put all of those things together into a sentence that makes good sense. แล้วพยายามที่จะรวมความหมายของชื่อต่างๆเหล่านี้ให้เป็นประโยคนึงที่จะอธิบายความหมายทั้งหมดของชื่อเหล่านี้ครับเราลองทำดูนะครับลองรวมความหมายและอธิบายเป็นประโยคนะครับสำหรับความหมายของชื่อต่างๆที่เรามีเดี๋ยวอาจจะต้องมีนะครับตัวอย่างนะครับถ้ามีใครรวมได้แล้วนะครับ Are you putting it together into some kind of a sentence? มีใครได้บ้างครับ Actually, you can put it in that order to make a sentence. You may have to interject an article or a conjunction or something like that. อันที่จริงเราก็เรียงประโยคได้ตามความหมายนี้เลยนะครับเพราะความหมายเขาเรียง In ได้ this order too. ใช่ครับก็ตามชื่อนี้เลยก็เรียงความหมายได้เลยแต่ว่าอาจจะต้องใส่บางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นคำเชื่อมคำสันธานให้ประโยคนั้นดูสละสลวยดูเข้าใจง่ายมากขึ้นครับ Okay. Does anybody have it in Thai yet? มีใครได้แล้วในภาษาไทยบ้างครับ Anyone got it in English ไม่ต้องอายหรอก ไม่ต้องอายหรอก มีเชมครับ ครับได้3คนแรก she got the first three Okay? นะทุกได้3คนแรกว่าไงครับ จากอาดัมถึงอีโนกนะครับอีโนชบอกว่ามนุษย์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมตะคือไม่เป็นอมตะคือตายได้นะครับ Okay. If we take the first four names, just the first four names, ถ้าเราลองเรียงตั้งแต่4ชื่อแรกก่อนนะครับ then we might find something like this. เราอาจจะได้แบบนี้ครับว่า Man is appointed mortal sorrow. ก็คือมนุษย์ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะตายได้แล้วก็มีความโศกเศร้าเสียใจ That is the sorrow that belongs to this world. All the pain, all the suffering, all the sin, everything that gives us problems in this life, that is appointed for man. Man is appointed mortal sorrow. ดังนั้นเองนะครับเมื่อเราดู4ชื่อแรกนี้นะครับเราจะรู้ว่าในโลกนี้มีความโศกเศร้าเสียใจนะครับมีความไม่เป็นอมตะเราต้องมีตายเราจะต้องมีปัญหาเราจะต้องมีความทุกข์นะครับที่เกิดขึ้นในโลกนี้ Now this morning we saw this is what I used to be, but God. ที่เราได้ดูนะครับบอกว่ามีคำบอกว่า but God นะครับแต่พระเจ้านั้น So here I put in the conjunction. Here I put in but. ตอนนี้ผมจะพูดคำว่าใส่คำว่า but เข้าไปนะครับแต่ว่า And I put it in so we could understand it a little better. เพื่อที่เราจะใส่คำว่าแต่ว่านี่เราอาจจะเข้าใจอะไรได้ดียิ่งขึ้นนะครับง่ายขึ้น So now we have but the blessed God เราใส่คำว่าเรามีคำว่าแต่ว่าพระเจ้าผู้ทรงอวยพระพรนั้นผู้ทรงอวยพระพรนั้น shall descend จะเสด็จลงมา teaching ที่จริง The blessed God will descend, he will come down and he will teach ก็คือว่าพระเจ้าผู้ทรงอวยพระพรนั้นจะเสด็จลงมาแล้วพระองค์จะสั่งสอน He will teach
his death shall bring พระองค์จะสอนว่าที่ความตายจะนำมานั้น his death shall bring those who despair ความตายที่จะนำมานั้นคือความโศกเศร้าผิดหวังเสียใจนั้น his death shall bring those who despair comfort ความตายของคนนั้นจะนำมาซึ่งการปลอบประโลมให้กับผู้ที่โศกเศร้าเสียใจผู้ที่ท้อถอยอ่อนกำลัง Does that make sense? อันนี้ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นไหมครับ Is that just a little bit amazing? เป็นอะไรที่เรารู้สึกอัศจรรย์ใจไหม Amazing. Okay. Now I want you to look in 1 Chronicles chapter 1 verse 1. เมื่อเราไปดูนะครับในบทที่ 1 Chronicae. โคริกาฉบับต้นนะครับ ครับ บทที่1ข้อ1นะครับ 1 Chronicles chapter 1. เราดูที่หนังสือ1โคริกานะครับบทที่1ข้อ1 Now 1 Chronicles chapter 1 presents the genealogies that begin with Adam. ในหนังสือ1โคริกานี้นะครับบทที่1ข้อ1เริ่มต้นด้วยการที่เรียงลำดับพงศ์พันธุ์นะครับให้เราเห็น All the way to verse 3 it goes from Adam to Noah. จนถึงในข้อที่3นะครับจากอาดัมถึงโนอาห์ After Noah it says and Noah's sons were Ham and Shem and Japheth. และหลังจากนั้นนะครับในข้อที่4ต้นไปคือบอกถึงลูกหลานพงศ์พันธุ์ที่เป็นบุตรของโนอาห์คือเซมฮามยาเฟต Okay, and then after that it has and these were their sons. แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นชื่อของลูกหลานของ3คน But the first 10 names แต่ว่า10ชื่อแรกนะครับที่เรา just say the names. เป็นแค่บอกชื่อเฉย They do not say this one was the father of this one and this one was the father of this ๆ one. ไม่ได้บอกว่าใครเป็นพ่อของใครใครเป็นลูกของใครแค่เอ่ยชื่อขึ้นมาเฉย It just says the names ๆแค่เอ่ยชื่อถึงเฉย from the first generation to the 10th ๆ generation. ถึงพงศ์พันธุ์ลำดับแรกจนถึงลำดับที่ So when parents taught their little children the history of the world, 10ก็ถ้าเกิดว่าพ่อแม่จะพูดถึงกับลูกของเขานะครับถึงประวัติศาสตร์ของโลกนี้ they had their children memorize the names of the generations. ก็จะต้องให้ลูกๆนั้นได้จดจำนะครับชื่อของตระกูลของเขา But when they memorized the names of the first 10 generations from Adam to Noah, แล้วเมื่อเขาได้จดจำชื่อพงศ์พันธุ์ตั้งแต่คนแรกนะครับพงศ์พันธุ์แรกจนถึงพงศ์พันธุ์ที่ every name they memorized was not just a name, ชื่อที่เขาจะได้จดจำนั้นไม่ใช่แค่ชื่อครับ it had a meaning. มีความหมายด้วย So when the children recited the 10 names from Adam to Noah, แล้วเมื่อเด็กๆเหล่านั้นจะได้เรียนรู้จัก10ชื่อแรกตั้งแต่อาดัมถึงโนอาห์นั้น they told a story that used all the names. แล้วเขาจะบอกถึงเรื่องราวที่10พงศ์พันธุ์นั้นนะครับ1ถึง10พงศ์พันธุ์นั้นได้มีนะครับ Man is appointed mortal sorrow. มนุษย์ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไม่เป็นอมตะและต้องมีความโศกเศร้าเสียใจ But the blessed God แต่ว่าพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระพรนั้น shall descend, ได้เสด็จลงมา teaching, in fact สอน สอน his death shall bring ที่จะสอนว่าความตายของคนนั้นจะนำมาซึ่ง those who despair คนที่ให้กับคนที่โศกเศร้าผิดหวังนั้น will have comfort. จะได้รับการปลอบประโลมการหนุนน้ำใจ Now, when the Hebrew nation เมื่อชนชาติเฮบรายนะครับ read 1 Chronicles 1 to 3, เขาได้อ่านหนังสือ1โครนิกานะครับบทที่1ข้อ1ถึงข้อ3นี้ what did they read? เขาอ่านเกี่ยวกับอะไรครับ Was it just a list of names, ใช่แค่เป็นลิสต์ของชื่อหรือเปล่าเป็นแค่ชื่อที่เขียนไว้หรือเปล่า or was it a prophecy of the Christ, of the Messiah who was to come? มันมีคำพยากรณ์อะไรหรือเปล่าที่กำลังพูดถึงพระผู้ช่วยให้รอดองค์พระเยซูคริสต์นั้น Isn't that something? Isn't that amazing? อันนั้นมหัศจรรย์ไหมครับ Okay, so what do the meanings of all of these names suggest to us about the Word of God? แล้วเมื่อเรารู้ความหมายของชื่อต่างๆเราได้เรียนเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยชื่อต่างๆความหมายต่างๆเหล่านี้มีบทเรียนอะไรกับเราครับสอนเราเรื่องอะไรบ้าง Do you see inspiration in the names
from Adam to Noah. Do you see some inspiration in the message of the meaning of the names from Adam to Noah? เราได้เห็นinspiration นะครับ โดนใจ การดลใจนะครับโอเคที่พระเจ้าได้ให้ไว้ไหมนึกไม่ออกนะครับ การดลใจที่พระเจ้าใส่ไว้ในชื่อต่างๆเหล่านี้เปล่า So from the very beginning ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับเริ่มต้น from Genesis chapter 1 verse 1 ในหนังสือเจเนซิสบทที่1ข้อ1ว่าอะไรครับ that says in the beginning เมื่อเดิมนั้น God had a plan in place พระเจ้าได้มีแผนและมีที่เตรียมไว้ for saving the man he created เพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์ที่พระองค์จะสร้างขึ้น So in 1 Peter 1ในหนังสือ1เปโตรบทที่1ครับ Peter says Jesus was chosen before the creation of the world. Before the creation of the world, Jesus was chosen. พระเยซูได้ทรงถูกเลือกสรรไว้ตั้งแต่ก่อนการวางรากสร้างโลก Who was the blessed God who descended? ใครที่เป็นพระเจ้าผู้ทรงอวยพรที่จะเสด็จลงมา Now we can answer that because we live several thousand years behind all this เรา story. สามารถตอบได้ง่ายใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่หลังจากพระเยซู 2,000 กว่าปีแล้วนะครับ So who was the blessed God who descended? ใครที่เป็นพระเจ้าผู้ทรงอวยพรที่จะเสด็จลงมาตอบได้ไหมครับ องค์พระเยซูคริสต์ องค์พระเยซูคริสต์นะครับ In Revelation chapter 13, ในหนังสือวิวรณ์บทที่13ครับ it talks about the Lamb's book of the book of life that belongs to the Lamb who was slain before the creation of the world. พูดถึงนะครับหนังสือวิวรณ์บทที่13ได้พูดถึงนะครับหนังสือแห่งชีวิตที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเมสโปดกก่อนที่จะวางรากสร้างโลกนั้นอีก So from the beginning, God had a message for the people of the world. พระเจ้าได้มีข่าวสารบางสิ่งบางอย่างที่จะสื่อสารกับมนุษย์บนโลกนี้ From the very beginning, ตั้งแต่เริ่มต้นจริง man is appointed mortal sorrow, ๆมนุษย์ได้ถูกสร้างไว้ที่จะไม่เป็นอมตะและจะต้องมีความโศกเศร้า but the blessed God shall descend, แต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระพรนั้นจะเสด็จลงมา teaching that his death shall bring the despairing comfort. ที่จริงก็คือว่าความตายของเขาจะนำมานะครับให้ซึ่งการปลอบประโลมแก่ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยท้อใจท้อแท้สิ้นหวัง Hey, is that good? เป็นไงครับข่าวสารนี้ที่พระเจ้ามอบให้วิเศษไหมครับ Is that just real good? มันดีมากๆเลยใช่ไหม Okay. I hope that encourages you. หวังว่าสิ่งนี้จะหนุนน้ำใจพวกเราทุกคน I hope it makes you look at the Bible in a more wonderful way. See the Bible as a more wonderful book than you've seen it before. อยากใช้บทเรียนนี้ได้ช่วยพวกเราอีกเรื่องหนึ่งคือการที่เราจะได้อ่านและศึกษาพระคัมภีร์ด้วยใจที่รู้สึกว่าโอ้เป็นเรื่องที่อัศจรรย์จริงๆเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากที่พระเจ้าได้ทำ This is a wonderful book. เป็นหนังสือที่มหัศจรรย์วิเศษมากจากพระเจ้า And there are things in it that some of them understood a long, long time ago. บางสิ่งในหนังสือนี้ก็เป็นเรื่องที่คนเหล่านั้นได้เข้าใจเมื่อนานมาแล้ว But we are just now beginning to understand. และหลังจากนี้เราก็เริ่มต้นที่จะเข้าใจสิ่งที่เขียนอยู่ในหนังสือพระคัมภีร์นี้มากขึ้น So we should be more and more convinced that this is a great and wonderful book. เราควรจะมีความมั่นใจมากขึ้นว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์หนังสือนี้ที่พระเจ้ามอบให้ Yes, sir. Yes, sir. We understand it. God created man and woman. He created the Garden of Eden. He placed man and woman in the Garden of Eden with specific instructions not to eat from the tree that he told them. The penalty for disobeying that command was death. Mhm. Is that right? Yes. So, the way I understand the message today, this did not apply until after they had committed their sin. It was not appointed to them until after. แกถามว่า Did you understand what he asked? ไม่หมดครับ Okay. นิดหน่อย แกถามว่าตามที่เขาเข้าใจ อาดัมกับเฮวาได้ไปอยู่ที่สวนเอเดนนั้น มีคำสั่ง มีคำสั่ง มีคำห้าม ครับ แต่อย่างเดียว อย่ากินผลจากสองต้นนี้ที่
ที่พระเจ้าห้าม อย่ากินผลไม้ที่อยู่กลางสวนนี้คืออย่าไปกินนะครับพระเจ้า แล้วค่าของบาปที่เขาทำคือว่าตาย ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นทีนี้ mortal sorrow ก็คือมนุษย์จะต้องมีความโศกเศร้าเสียใจ yes you're right yes you're right thank you does anybody have a question about this มีใครมีคำถามอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ถามได้เลยนะครับมีเวลาอีกประมาณ so you understand it absolutely completely หรือ right ว่าทุกคนเข้าใจทุกอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนหมดเลยไม่มีคำถามเลย because if you do then you come up here and teach this and I will sit down เขาบอกว่าถ้าไม่มีคำถามแล้วทุกคนเข้าใจหมดคุณจะต้องมายืนที่นี่แล้วเป็นคนสอน this is new for me อันนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับผมนะครับมากกว่าเจ้าผมด้วย I only other people have found it but I only found it about several months ago อาจจะมีคนอื่นที่พบมาก่อนหน้านี้แต่ผมเพิ่งจะเรียนรู้บทเรียนนี้ไม่กี่เดือนมานี้เอง โอเคสนุกไหม สนุก โอเค จบแล้วครับ ครับเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วครับดีครับอาจารย์ thank you very much นะครับ